มีเฮ็ดปวกเองเฮ็ดปวกตามเป็นปวกป้าปทุมหลักเกิดอยู่นั่นแหละแต่ว่าออกมานานมามีครอบครัวอยู่โคราชเลยมาหากินกรุงเทพเลยแถวบ้านมันเงียบขายของยากอันนี้โรงงานน่ะมันพอขายได้พวกโรงงานเขามาหลายคนหลายกันเราไม่เปิดก็เปิดนั่งก็เปิดนั่งเพื่อผ่านล่างเลยล้างจาน
เอาปากอย่างเดียว ขายขายขนาดนี้ค่ะ การล้างตัวล้างจานตะก้อนนี่เขาแก็บอยู่ตะก้อนนี่แก็บอยู่เดี๋ยวนี้เพราะเขาขายหน้าร้านอย่างเดียว อ๋อ เพราะว่ามีแก็บ ขา อยู่ ถือเองอย่างเดียว ใช่ลูกค้ามาอย่างเดียว ใส่เค็ม ก็เลยใส่ก็เลยไม่ได้เข้าร่วมอะไรเลย บางคนกินทานก็ดีก็ลองผมตำก็พอไปเรื่อยๆแต่ไก่จะเป็นหลัก ปาปายา บางทีก็เรียกบางทีเขาเรียกวินมอเตอร์ไซค์ไปตรงไหนคือเก็บปลายทางเก็บที่คนสั่งอ่ะถ้าคนไหนที่เก็บมาก็โทรมาแล้วกลายเป็นของป้านี่แหละอันนี้เป็นลูกน้องหมดเลยนอกจากป้าแต่คนนั้นพี่ซ้ายเอามาเห็นงานซอยเป็นเกษียณแล้วก็มาเรียนงานซอยอันนั้นพี่ซ้ายมาซอยเห็นงานเราคนบ้านเดียวกัน
ของคนอีสานนั่นแหละไก่ย่างส้มตำส่วนมากก็ง่ายเลยข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างกินง่ายอยู่เลยเราก็กินไม่เบื่อเลยถ้ากินไก่ก็ต้องกินส้มตำย่างเราใกล้สดนั่นแหละอาจจะมาเรื่อยๆคนมาซื้อก็9 โมงแล้วเพราะว่าช่วงนี้ลูกน้องจะสบายลูกค้าไม่ค่อยเยอะกันไหนเรื่อยๆถ้าช่วงยังมาเยอะก็โอ้เตรียมของไม่ทันเช้ามาลูกค้ามาแล้วแต่ช่วงนี้มันจะเป็นยังไงไม่รู้เงียบๆมาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ค่อยแบบเยอะอะมันจะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันเริ่มตกมันก็จะเริ่มพองนะเริ่มมีมันออกใช้เวลาเนี่ยโดนก็จะถูกอ๋อพอดีเนาะเพื่อนไอ้เจ้าของสูตรเขาหนักคอนแกนอยู่คอนแกนเขาเป็นเพื่อนกับน้องสาวเขาก็เลยให้มาเจ้าของเขาขายอยู่แล้วไงไอ้น้องสาวเป็นเพื่อนกับเขาก็เลยสนิทกับน้องสาวเนี่ยเขาก็เลยให้สูตรแล้วทำผิดไหมฮะปลาตัวไม่ต้องให้เขาไปก่อน6 ตัวครึ่งแล้วต่อไปสับกุ้งให้ผู้ชายครึ่งตัวหมดประมาณ100 ไม่เอาบ้านหนูไม่เอา ตัวถ้าเทศกาลหรือวันหยุดจะได้เยอะหน่อย200-300ถ้าว่าถ้าธรรมดาก็อยู่ที่100 กว่า120นี่แหละประมาณนี้แหละถ้าวันธรรมดาเพราะว่าเพิ่นก็ขึ้นพอดีไปอยู่บนนั้นอยู่กับเพิ่นมาละตั้งแต่เริ่มแรกเพิ่นก็เลยก็ขึ้นถ้าเป็นที่อื่นเขาก็ขึ้นกันแล้วล่ะแต่นี่อยู่กับเขามานานเขาก็เลยไม่ขึ้นก็คิดราคาเดิมถ้ามันก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนมาหยุดที่200ก็แรกบ้ามาขาย120แล้วก็ขาย103 104คือจ้ะแล้วมันแล้วแต่ว่าเมื่อขึ้นช่วงน้ำมันแพงนี่แหละป้ามาขึ้น200ตอนแรกก็180แล้วเพิ่งมาขึ้นตอนปีใหม่แหละ200ช่วงที่ว่าน้ำมันแพงอ่ะก็เลยมาขึ้น200ขายแต่120แล้วก็เถิบขึ้นมาเรื่อยๆคือตามเหตุการณ์นั่นแหละถ้าของแพงเขาแล้วก็จะเถิบขึ้นมา200เนี่ย200ตอนน้ำมันแพง
มันว่าบ้านหลวงหันย้ายมาหนูก็เลยเจ้าว่าเดี๋ยวเขาบอกย้ายให้เด้อย้ายที่หลังให้เปิดตู้เดือนหน้านะย้ายตรงนั้นล่วงหน้านะเพราะตะหวังก็บอกตู้ของเราคนไหนจะไปบอกตู้ได้ ระวังลื่น ยอมนะยอม เห็ดไดโนอเนี่ยญี่ปุ่นเหรอหาไทยคน ไอ้ส้มแตงโมหน้าตัดของไอ้แป๊ดเกาะแฮน กูจะตกรถแล้ว เป็นต้น ต้มตำ3 ถุง 2 เม็ดหนึ่งแล้วก็คอหมูย่างเขาก็ได้เขาร่วมโดยตรงนี่เขาก็ไม่อยากเขาเพราะอย่างหนึ่งจะต้องไปขาดใจแพงเลยก็เขาร่วมมาเลยเขาก็เลยตัดออกแล้วขายหน้าร้านอย่างเดียว ขนาดขายหนางานเลยนะว่าแต่บ่ไหว ขายหน้าร้านอย่างเดียวเงียบไปเงียบเยอะ ส่วนมากจะเป็นของต่างชาติหลายไทย เยอะเลยแหละสมัยก่อนมันโอ้แย่งกันมาเต็มเลยอ่ะสมัยก่อนมันช่วงตั้งแต่โควิดมาแล้วมันก็จะเยอะมาตลอดตั้งแต่โควิดเริ่มแรกอะเป็นอะไรอะขายโอ้โหคนเยอะมากโควิดนะเพราะว่ามันเป็นของที่ร้อนๆไงมันก็เลยคนก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ป้ามาตั้งแต่ถนนมันยังไม่เจริญอะมี2 เลนแล้วก็มีแตะป่ามายังน่ากลัวแล้วมาอยู่ใหม่ๆไม่ค่อยมีคนก่อนเจ้าของบ้านเขาแล้วนะพวกนี้ยังไม่มีกันหรอกพวกนี้เพิ่งมาสร้างกันทีหลังเอาไว้ก่อนนะไม่ค่อยมีคนขายเลยมีเท่าไหร่เราแบบว่าในบ้านของระหว่างก็ไงพี่
แปลว่าอันนี้ไปไหมล่ะเป็นสามตัว ของน้ำของ